Mga kabuti tayo mga guys. Oh, kabuti oh. Ayun po. Oh. Ayan oh. Diba? Ayan, malalaki oh. Malalaki. Kuha ka lang dito kabuti ba? Oh, ayan oh. Sauce. Sarap naman ang ulam nito mamaya. Oh, lalaki oh. Ito pa guys oh. Ah, sauce, ang dami pala. Oh. Nagabuti na talaga ngayon. Oh. Diba? Oh. Saan ka pa? Bago. Sauce. Dami na oh. Nata. Yun lang. Wala na. Yung dami na rin oh. Oh. Isa, dalawa. No. Ano ba? No. Ano? Lagyan ito buto. Lagyan natin yung kabuti. Yan. Lagyan ito buto. Lagyan natin yung kabuti. Yan. Ang samahan nyo ko kalodi. Kumain na naman tayo ngayon. Ito yung ating gulay ngayon. Ang daming kabuti oh. Gulay na. Kabuti-buto. Naman oh. Kaldo na din ulit. Kaya na tayo. Chitong na eh. โอ้ยรู้แล้วโทษทีพี่ต้องซื้อกาแฟอ่ะช่วยแชร์นุ่มนิ่มกินทุกอย่างให้หมดค่ะ นี่ครับ ตอนนี้เราคงบีบอะไรไม่ทันแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พิเศษเองเราเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วนิ่มคิดว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนอกจากคุณเวทกาไลน์นั้นเหรอพี่มั่นใจเลยว่าวันเนี้ยคุณไลน์มาไหมทันหรอสวัสดีค่ะคุณรันสวัสดีค่ะคุณวายเวทกา10,000 บาทเมื่อเทียบกับราคาที่คิดว่าจะขายได้เพียง 130,000 บาทและยังต้องหักต้นทุนการขายอีก 5,000 บาทซึ่งนั่นทำให้ NRV เหลือเพียงแค่ 125,000 บาทและนี่ทำให้เราขาดทุนไปแล้ว 25,000 บาทมูลค่าสินค้ายังคงตกลงเรื่อยๆถ้าเรายังขายไม่ออกถ้า Inventory Turnover ยังต่ำขนาดนี้เกรงว่าในอนาคตเราจะต้องคัดออฟสินค้านี้ออกไปค่ะเวลาสรรพากรมาตัวบริษัทสรรพากรอาจจะสงสัยว่าทำไมราคาขายของเราถึงต่ำกว่ามูลค่าตลาดมากเกินไปหรือว่าเราต่ำราคาเจ้าอื่นซึ่งเหตุผลข้อนี้เราสามารถอธิบายให้สรรพากรได้เข้าใจค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องอธิบายให้ได้ยังไงครั้งหน้าก็ฝากทีมเซลล์ด้วยนะคะเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้Bubugbugin kita. Ikaw mo to? Ha? Dapat lang mo? Doon ako yung usap ko. ก็สละเวลาเรียนรู้ได้นะคะคนอื่นจะได้ทำงานง่าย Lagyan ito buto. Lagyan natin yung kabuti. Yan. Lagyan ito buto. Lagyan natin yung kabuti. Yan. Lagyan ito buto. Lagyan natin yung kabuti. Yan.
Lagyan natin buto. Lagyan natin yung kabuti. Yan. Ang samahan niyo mga kalodi. Kumain na naman tayo ngayon. Ito yung ating gulay ngayon. Oh. Ang daming kabuti. Oh. Gulay na. Kabuti-buto. Yan na naman, oh. Kaldo na din ulit. Kaya na tayo. ชี้จ้องแล้วเนี่ย โอ้ยรู้แล้วโทษทีพี่ต้องซื้อกาแฟอ่ะไม่เป็นไรนุ่มนิ่มมีทุกอย่างให้หมดค่ะโอเค นี่ครับ ตอนนี้เราคงบีบอะไรไม่ทันแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พิเศษเอง Kabuti, oh. เราเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วนิ่มคิดว่าไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนอกจากคุณเวทกาไลน์นั่นเหรอพี่มั่นใจเลยว่าวันเนี้ยคุณไลน์มาไหมทันหรอสวัสดีค่ะคุณรันสวัสดีค่ะคุณวายเวทกา10,000 บาทเมื่อเทียบกับราคาที่เคว่าจะขายได้เพียง 130,000 บาทและยังต้องหักต้นทุนการขายอีก 5,000 บาทซึ่งนั่นทำให้ NRV เหลือเพียงแค่ 125,000 บาทและนี่ทำให้เราขาดทุนไปแล้ว 25,000 บาทมูลค่าสินค้ายังคงตกลงเรื่อยๆถ้าเรายังขายไม่ออกถ้า inventory turnover ยังต่ำขนาดนี้เกรงว่าในอนาคตเราจะต้องคัดออฟสินค้านี้ออกไปค่ะเวลาสรรพากรมาตัวบริษัทสรรพากรอาจจะสงสัยว่าทำไมราคาขายของเราถึงต่ำกว่ามูลค่าตลาดมากเกินไปหรือว่าเราต่ำราคาเจ้าอื่นซึ่งเหตุผลข้อนี้เราสามารถได้สรรพากรก็จะเข้าใจค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องอธิบายให้ได้ยังไงครั้งหน้าก็ฝากทีมเซลล์ด้วยนะคะเพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้อีก Lubog-bugin kita. Ikaw mo? Ha? Bakit na mo? Yun ang usap ko. ก็สละเวลาเรียนรู้ได้นะคะ